เรือของเราเพื่อเข้าหมายนะครับครับตอนนี้ก็กำลังเอาของลงเรือนะครับยังไม่ทันไรเลยหอบแล้วครับตอนนี้กำลังนั่งเรือเข้าหมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับไตที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับไตน้อยนะครับเพราะปกติไตเป็นผู้ชายหมดครับมีผู้หญิงคนเดียวครับผมวันนี้เราน่าจะเข้าหมายตรงนี้นะครับน่าจะใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวจากหน้าเขื่อนนะครับที่จอดรถอากาศหน้าหวานมากเลยครับวันนี้ก็มาลุยกันครับเป็นยังไงก็ติดตามดูกันครับแล้วแต่วาสนาเลยครับอากาศในวันนี้วัดดวงกันหน่อยตอนนี้เห็นไต่เขาบอกว่าไม่มั่นใจเรื่องปลาเลยด้วยเรื่องอากาศด้วยหลายอย่างครับแต่ก็ทางเราได้จองหมายกระไต่ไว้แล้วไปไหนก็ไปไหนครับมีหน้าที่ตกก็ตกไปอยู่ที่ความสามารถและดวงครับหมายของเรานะครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเราจะมานั่งเฝ้ากันที่กระท่อมน้อยคอยรักเนี่ยครับโอ้อากาศยามเช้านี่สุดยอดจริงๆที่นี่มาครับถึงแล้วนะครับโอเคลุย จะตกน้ำโชว์แล้วครับเละนะพี่เลนนะเฮ้ยเสือป่ามีเสือด้วยนะครับไม่น่าเชื่อเลยสวัสดีครับผมหมาน001นะครับครับสวัสดีครับผมหมาน002นะครับวันนี้นะครับหมานพาลุยก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านประการชนนะครับอยู่ที่หมายไต่น้อยนะครับวันนี้มาพร้อมกับอากาศที่น่าหวาดหวั่นทีเดียวครับเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยแล้วเรื่องของปลาก็ได้คุยกับไต่แล้วก็น่ากังวลอยู่ครับเห็นบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้เลยไม่ค่อยได้กันเลยเห็นช่วงนี้ว่าไม่ค่อยมีนักตกปลามาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จกันครับแต่เราก็ได้นัดกับไต่ไว้แล้วครับไม่อยากผิดนัดครับมาตกปลาก็ตั้งใจตกครับมีหน้าที่ตกตั้งใจตกกันแล้วแต่ปลาแล้วแต่ธรรมชาตินะครับจะให้อะไรกับเราบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีช็อตสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับโอเคครับรอติดตามกันครับขอตัวไปลุยก่อนนะครับผมครับ
นี้เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหยื่อหมานนะครับสูตรผสมเสร็จนะครับ วันนี้เราจะใช้แต่สูตรปลานิลอย่างเดียวเลยนะครับ เริ่มกันเลยถังเล็กไปนี้กวนทั่วๆนะครับให้เหยื่อชื้นเท่าๆกันนะครับไม้แรกผมจะตีแห้งๆก่อนจะเรียกปลาให้เข้าฝูงก่อนครับถ้าปลาผ่านมาโอเคครับวันนี้ก็ใช้เบ็ดเบอร์ 7นะครับไปกลางๆเลยแล้วกันเผื่อใช้ตัวเบ็ดแข็งหน่อยครับเผื่อฟุกๆจะมีตัวใหญ่ๆเข้ามาจะได้ไม่เสียใจครับนี่น่าจะประมาณสักเกือบ8 โมงครับสำหรับเหยื่อลูกแรกไม่ต้องละนึกว่าใช่ว้าวแล้วคือเหมือนนึกว่าปลานิลโอเคครับได้สวยอยู่มาแล้วปลาตัวแรกของเรา แหมมันควงมาตอนแรกนึกว่าปลานิลนะครับทำท่ามันลอยๆมาครับมาดูปลาตัวต่อไปโอ้ยก็ยังชั่วครับไม้แรกตอนแรกเงียบกิ๊บเลยโอเคเหยื่อไม้แรกนะครับนี่ได้จะเป็นปลากระเหนะครับตามหาตัวต่อไปกันปลาหมานมาแล้วปลาหมานมาแล้ว
เดินเลยครับครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เงียบสุดๆมีแต่ปลาเล็กครับปลาเล็กปลาน้อยเข้ามา ยังไม่เจอของใหญ่เลยครับโอเคครับ นักตกปลาสู้ต่อไปครับ เดี๋ยวหวังว่านะครับหวังว่าเผื่อรอบเย็นปลามันจะเข้าให้สักรอบหนึ่งครับ จะได้มีโทฟี่มาฝากเพื่อนๆกันครับโอเคครับสู้ๆครับปลาเดิมปลาเดิมแหแล้วนะครับแต่ตัวนี่ได้เลยครับขนาดนี้ได้เลยฝ่ามือครับโอเคก็ติดทุ่นปวดปลาไม่อยู่เลยโอ้ยเอาไม่อยู่จริงมันกินข้างขึ้นหลุดแล้ว
อันนึงมา3,000เลยแทนยกให้3,000อันนี้เลย1,000โอ้ยเดี๋ยวก็นี่แล้วพัน2 รอบ 3 รอบเอาปลากันอันนี้เดี๋ยวครับนี่เจ็บเลือดเลยต้นมันโหดมากมีสีกันเลยเสียวลงในน้ำนี่โอ้ยตายักษ์โอ้ยอยากเจอกว่าที่ตกดีเย้ปากกานะครับ โคตรปากกาดำโอ้ย สุดยอดครับสุดยอดวันนี้ ไม่ใช่มันพอมันหลุดจากไอ้ทุ่นนู้นแล้วมันกวาดหมดเลยไง สุดยอดนะครับ โอ้ 5 โลได้ไหมเนี่ย อ้าวว่ะ 5 อัพนะครับเนี่ยหุยมาอุ้มนี้เดี๋ยวใช้ให้ รอดตายแล้วครับ เหนื่อยมากวันนี้โอเคเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวบอกก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพเพื่อนครับในที่สุดก็รอดตายไปได้นะครับ ด้วยปลากาตัวเมื่อกี้ไซส์ใหญ่ทีเดียวครับ คิดว่าไม่น่าต่ำกว่า5 โลครับเพราะปลาอ้วนมากเลยแต่ตอนแรกผมนึกว่าหลุดแล้วเพราะว่ามันวิ่งสุดแล้วมันไปพันทุ่นครับ ไปพันทุ่นลอยมานี่แต่พอปล่อยสายปุ๊บมันย้อนกลับมานี่กวาดเรียบเลย3 คัน โชคดีครับโชคดีปลายังอยู่ วันนี้ ปลายังอยู่เพราะปากกามันแรงกว่า20มากอยู่แล้วครับโอเคครับถือว่าวันนี้มีโชคแล้วแต่เวลายังไม่หมดลุยกันต่อครับ ครับรอดูกันต่อไปครับ ลุยกันต่อครับ จะเป็นคลิปดี เย้สำหรับปลาในวันนี้เราเอายังไงกันดี ๆก็เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทุกตัวนะครับ เพื่อให้เขาไปแพร่พันธุ์ต่อไปนะครับ1 อย่างมันก็ไม่ใช่ปลาเป้าหมายนะครับ อีกอย่างก็คือปลากาตัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นปลาหายากที่หายากครับ แล้วก็ใหญ่เกินไปสำหรับพวกเราถ้าจะกิน ก็เลยขอปล่อยให้ไปขยายพันธุ์ต่อไปดีกว่าครับ อย่าลืมมากินเหยื่อหมาอีกนะ ปล่อยพี่เบิ้มกันโอ้ใหญ่จริงๆปลานี้สำหรับพวกเราก็ถือว่าเป็นปลาหายากครับ แล้วก็ยิ่งหายากก็น่าจะอนุรักษ์ไว้ครับ
ดูมันเล็กหนึ่งนะลูกโอ้ยอึบอึบเป็นพี่เบิ้มที่ทำให้เรามีคลิปสนุกวันนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ ไปเจอกันใหม่นะครับพี่เบิ้มเกณฑ์การปล่อยปลานะครับ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดโลกสวยหรืออะไรนะครับ บางคนมีความจำเป็นต้องไปประกอบอาหารก็แล้วแต่ใครครับ แต่ในวันนี้ ทีมหมานขอ ทีมหมานยังขอปล่อยไว้ก่อนครับเพราะยังไม่มีความต้องการเท่าไหร่ปลาในวันนี้เราขอให้ปลาแข็งแรงหน่อยนะครับโอเคเย้ไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ อยากจะตกอนุรักษ์หรืออยากจะเอากลับบ้านไปกินสไตล์ใครสไตล์มันครับ แล้วแต่วันพวกผมบางวันก็เอากลับบ้านไปกินเหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้ปลามันใหญ่ไปครับ แล้วก็เราถือว่าเป็นปลาดวงดีของเราเป็นปลาหายากด้วยก็เลย ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วกันครับโอเคครับผม